วัสดีค่ะคลิปนี้มาชวนทำคัพเค้กผลไม้สูตรบัตเตอร์เค้กเนยสดเนื้อเค้กนุ่มรสชาติหวานน้อยหอมอร่อยใส่ผลไม้แห้งสูตรคัพเค้กง่ายๆสามารถทำเองได้เลยวิธีทำคัพเค้กผลไม้ทำง่ายมากเราไปลงมือทำกันเลยค่ะเริ่มจากการนำผลไม้แห้งไปแช่ในน้ำร้อนจะใช้ลูกเกดแคนเบอรี่และเมกเบอรี่แช่น้ำร้อนไว้ประมาณ 10-15 นาทีจากนั้นเทน้ำทิ้งแล้วก็พักไว้ให้เสด็จน้ำเสร็จแล้วนำลูกเกดไปหั่นให้พอหยาบไม่ต้องละเอียดเสร็จแล้วพักผลไม้แห้งไว้ก่อนต่อไปเรามาตีเนื้อเค้กกันเริ่มจากการตีเนยจะใส่เป็นเนยเค็มค่ะหั่นให้เป็นชิ้นเล็กจะได้ตีง่ายขึ้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีเนยให้อ่อนนุ่มและกระจายตัวเมื่อเนยอ่อนนุ่มดีแล้วก็หยุดเครื่องปาดชามผสมขั้นตอนต่อไปให้เราใส่น้ำมันจะใส่เป็นน้ำมันรำข้าวตามด้วยน้ำตาลทรายจากนั้นเปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมของเนยน้ำมันและน้ำตาลให้เข้ากันตีให้ขึ้นฟูเล็กน้อยมีลักษณะสีอ่อนลงขั้นตอนต่อไปให้เราใส่ไข่จะใส่เป็นไข่ไก่เบอร์2จำนวน2ฟองครั้งแรกใส่ไป1ฟองตามด้วยกลิ่นวานิลาบัตเตอร์เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมของไข่และเนยให้เข้ากันตีจนเข้ากันดีแล้วก็หยุดเครื่องใส่ไข่ฟองที่2ลงไปจากนั้นก็เปิดสปีดความเร็วกลางตีส่วนผสมให้เข้ากันอีกครั้งตีจนส่วนผสมเข้ากันดีก็หยุดเครื่องปาดชามผสมขั้นตอนต่อไปให้เราใส่แป้งจะเกลี่ยแป้งไว้เล็กน้อยเพื่อผสมกับผลไม้แห้งตามด้วยผงฟูและนมผงสำหรับเบเกอรี่ร่อนแป้งลงไปในส่วนผสมทั้งหมดใส่ไม้พายคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันคนจนส่วนผสมเข้ากันดีหมดผงแป้งเสร็จแล้วจะใส่นมสดลงไปเมื่อใส่นมสดลงไปเสร็จแล้วเราก็จะตีส่วนผสมให้เข้ากันโดยเปิดสปีดความเร็วกลางจะตีประมาณ1นาทีค่ะจากนั้นหยุดเครื่องแล้วปาดส่วนผสมจากนั้นตีต่ออีกประมาณ30วินาทีโดยใช้สปีดความเร็วต่ำเพื่อเป็นการตัดอากาศและให้เนื้อเค้กเนียนขั้นตอนต่อไปเรามาใส่ผลไม้แห้งนำผลไม้ใส่ไปในชามแป้งที่เหลือเล็กน้อยคลุกเคล้าให้เข้ากันเสร็จแล้วก็เทใส่ลงไปในชามส่วนผสมใส่ไม้พายคนตะล่อมส่วนผสมให้เข้ากันเมื่อเข้ากันดีแล้วเราก็นำไปตักใส่ถ้วยได้เลยจะใส่ถ้วยขันข้าวเบอร์8ทาเนยหรือน้ำมันให้ทั่วพิมพ์จากนั้นตักส่วนผสมใส่เลยค่ะแต่ละถ้วยจะใส่น้ำหนักอยู่ที่ประมาณ55กรัมสูตรนี้จะเฉลี่ยให้ใส่ได้9ถ้วยจากนั้นก็เคาะเบาๆเพื่อไล่อากาศใช้ไม้สะอาดๆคนเพื่อไล่อากาศอีกครั้งด้วยก็ได้และท็อปปิ้งด้านบนด้วยผลไม้แห้งอีกชั้นหนึ่งเสร็จแล้วก็นำเข้าอบได้เลยค่ะจะอบที่อุณหภูมิ160องศาใส่ไฟบนล่างไม่เปิดพัดลมใช้เวลาประมาณ20นาทีเมื่อครบเวลาก็นำเค้กออกจากเตากระแทกพิมพ์เบาๆให้เสร็จตัวแล้วก็พักเอาไว้ให้เย็นค่ะวิธีนำเค้กออกจากถ้วยง่ายๆจะเคาะเบาๆประมาณ 2-3 ครั้งแล้วก็คว่ำลงเค้กก็จะหลุดออกมาได้อย่างง่ายดายเลยค่ะคัพเค้กผลไม้สูตรนี้เนื้อเค้กเป็นสูตรบัตเตอร์เค้กเนื้อนุ่มรสชาติหวานกำลังดีตัดกับผลไม้แห้งที่มีรสชาติออกเปรี้ยวอร่อยเข้ากันถ้าใครชอบสูตรเค้กง่ายๆไม่หวานไม่เลี่ยนลองทำคัพเค้กผลไม้สูตรนี้จะมีตัวอย่างการแพ็คลงกล่องใช้เป็นกล่องเบอร์ M020เป็นกล่องพลาสติกอย่างดีมีฝาปิดให้แต่ถ้าใครอยากเก็บไว้นานๆในตู้เย็นแนะนำให้นำเค้กแต่ละลูกมาหุ้มด้วยฟิล์มยืดหรือฟิล์มถนอมอาหารก็จะรักษาความนุ่มและเก็บไปได้นานยิ่งขึ้นข
ขอบคุณสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ถ้าเพื่อนๆชอบก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะสำหรับคลิปนี้ต้องลาไปก่อนสวัสดีค่ะ